looking back at some old photos on the weekend. ก็ได้ดูภาพนะคะภาพเก่าๆระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมา And I came across photos from the first time I ever taught this on a DTS. แล้วก็ได้ดูภาพเก่าๆนะคะของดิฉันที่สอนที่ผ่านมาแล้วก็นึกถึงครั้งแรกที่ได้สอนที่โรงเรียน DTS. And guess who was standing next to me? และให้เดาว่าใครตอนนั้นยืนอยู่ข้างๆฉัน The first time I taught on DTS, this was my translator. ก็ครั้งแรกที่ดิฉันสอนใน DTS นะคะแล้วพี่ก็เป็นล่ามให้กับเขา So we're reunited this week. Yes. Yes. A few years later, but together again. รวมตัวกันอีกครั้งนะคะหลายๆสัปดาห์ก็มาเจอกันอีกครั้งแล้ว So as Lynette mentioned, the topic this week is about identity and about destiny. ก็ได้พูดไปแล้วนะคะว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะหัวข้อในการเรียนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ destiny by design. Destiny, which in my definition, destiny is a journey that you walk into on God's purpose. That's what destiny is. Because I try to avoid the other word. Okay. ก็ destiny นะคะก็แปลว่าการที่เราเดินอยู่บนทางหรือตามจุดประสงค์ของพระเจ้าเพื่อไปในสู่จุดหมายปลายทางเป็นจุดประสงค์ของพระเจ้าที่พระเจ้ามีให้กับเรา So we are using this material called Destiny by Design. ก็เราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะก็คือ Destiny by Design ก็คือรู้จักผู้ออกแบบของคุณใช้ชีวิตตามการออกแบบก็มีภาษาไทยไว้ข้างล่างนะคะ But that's not the topic this week. The topic is identity and destiny. แต่ว่าสำหรับหัวข้อในการเรียนอาทิตย์นี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับความเป็นตัวตนแล้วก็การที่ดำเนินอยู่ในจุดประสงค์ของพระเจ้าที่ของพระเจ้าพระองค์มีให้กับเรา And that's not an accident. That's on purpose. อันนั้นนะคะไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุหรือว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ว่ามันเป็นเจตนา Identity is a huge part of destiny. แล้วก็ความเป็นตัวตนเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลยในเรื่องของการที่เรานั้นจะเดินอยู่ไปถึงจุดประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์มีให้กับเราในอนาคต And even though identity is one part of the topic this week, I feel like it's also the whole week is about identity. ถึงแม้ว่าคำว่าความเป็นตัวตนของเรานั้นจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการเรียนการของสัปดาห์นี้แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างกว้างที่จะเรียนรู้ด้วยกัน In many ways, it's like Jonathan has talked about the last 2 weeks. ก็หลายๆอย่างนะคะก็เหมือนกับสิ่งที่โจนาธานนะคะสปีกเกอร์คนที่แล้วพูดหรือว่าสอนไปใน2 สัปดาห์ที่แล้ว I've heard him say many times, in order to know the kingdom of God, ก็หลายครั้งนะคะอาจารย์ก็จะพูดถึงว่าเราจะต้องรู้จักการที่รู้จักในพระ sorry my tongue is like อาณาจักรของพระเจ้า first you have to know the king. แต่การที่จะอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าคือสิ่งแรกเลยเราจะต้องรู้จักกับกษัตริย์ก่อนคือพระเจ้า I feel like that's the same way about this topic this week. แต่เราดิฉันก็คิดว่ามันเป็นวิธีเดียวกันเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนสำหรับสัปดาห์นี้ในหัวข้อนี้ If you're going to know your destiny and your purpose in God, ถ้าเราจะรู้ identity destiny and purpose. ก็ถ้าเราจะรู้ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วก็ความจุดประสงค์และความเจตนาจากพระเจ้าที่พระองค์มีให้กับเรานั้น Then first you need to know your identity in God. อันแรกเลยเราก็ต้องรู้จักความเป็นตัวตนของเรานั้นในพระเจ้าด้วย And that's my passion. และก็นี่คือพลังใจของดิฉัน It's a huge part of my journey with God. ก็มันเป็นส่วนใหญ่เลยในการเดินทางของดิฉันกับพระเจ้า And so that I believe we all need to have a greater understanding of. ก็แล้วฉันก็รู้ว่านี่คือความต้องการหรือว่าสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดในการที่เรานั้นจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้ In my DTS, there was never a topic or a teaching on identity. ก็ใน DTS ของดิฉันก็ไม่มีหัวข้อหรือการเรียนการสอนเกี่ยวกับความเป็นตัวตน But for me, my whole DTS is about identity. My whole DTS is about identity. แต่ว่า DTS ของดิฉันนะคะใน DTS ทั้งหมดของดิฉันมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นตัวตน That was what is the core of what I took away from my DTS. แล้วก็นั่นคือเหมือนการทรงเรียกที่ฉันได้นำออกมาจาก DTS ของดิฉัน God was teaching me about who I am in Him. เพราะว่าพระเจ้าได้สอนดิฉันให้รู้ถึงว่าฉันเป็นใครในพระองค์ It was beginning to break down all the lies that I had believed for many, many, many years. คือการได้ทำลาย
คำโกหกต่างๆสิ่งที่โกหกต่างๆในชีวิตของฉันมาหลายๆปี Can you repeat that sentence again? That's well. Yep. God was breaking down all the lies that I believed over many years. ก็พระเจ้าได้ทำลายคำโกหกต่างๆที่อยู่ในชีวิตของฉันที่ผ่านมาหลายๆปีที่ผ่านมาก่อนนั้น Many things that happened throughout my life. หรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของดิฉัน And they had taught me many things about who I was. แล้วก็สิ่งเหล่านั้นมันสอนให้ฉันได้รู้ถึงว่าหลายๆอย่างที่ว่าดิฉันนั้นเคยเป็นใคร But many of those things were lies. แต่ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งโกหก And so many things I believed about myself were not true. แล้วก็เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ฉันมีความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองนั้นมันไม่ใช่ความจริง And they affected my ability to live the life God had for me. แล้วมันก็มีผลกระทบต่อการที่ฉันนั้นจะมีชีวิตอยู่ในชีวิตที่พระเจ้านั้นมีให้กับดิฉัน They robbed me of the joy He intended for me. มันได้ขโมยความปิติชื่นชมยินดีที่พระเจ้านั้นมีความตั้งใจที่จะให้กับดิฉัน And they blinded me to God's love for me. แล้วก็มันทำให้ดิฉันนั้นตาบอดที่จะมองเห็นความรักที่พระเจ้ามีให้กับดิฉัน And they blinded me to my true purpose in God. แล้วก็มันทำให้ดิฉันนั้นตาบอดแล้วมองไม่เห็นถึงจุดประสงค์ที่พระเจ้ามีให้กับดิฉันนั้นอย่างแท้จริง And so that's something I want you to be able to enter into with God this week. That's something I want you to be able to enter into with God this week. ก็นี่คือเหตุผลที่ดิฉันอยากให้พวกคุณนั้นได้เข้ามาถึงในเรื่องนี้เข้าไปถึงพระเจ้าในสัปดาห์นี้ To see yourself and see your life with fresh eyes. ที่จะเห็นตัวเองแล้วก็เห็นชีวิตของตัวเองนั้นด้วยสายตาที่สดใหม่ To invite Him in to help you see where there is truth and where there is lies. ก็จะช่วยให้เรานั้นได้เชิญพระเจ้าเข้ามา ที่จะช่วยให้เรานั้นได้มองเห็นว่าอะไรคือสิ่งโกหกอะไรที่เป็นความจริงเกี่ยวกับเรา And to help you understand more about who you really are. แล้วก็ช่วยให้พวกคุณนั้นได้มีความเข้าใจอย่างแท้จริงว่าพวกคุณนั้นจริงๆแล้วเป็นใครอย่างแท้จริง So you can be released into the destiny and the future He has for you. เพื่อที่เรานั้นได้รับการปลดปล่อยที่จะก้าวเข้าไปสู่ในการเดินทางที่จะมุ่งไปสู่จุดประสงค์ที่พระเจ้านั้นมีให้กับเรา Now, a few things about me. ตอนนี้นะคะถ้าพวกคุณคิดเกี่ยวกับดิฉัน I am from Australia. ก็ดิฉันมาจากประเทศออสเตรเลียค่ะ In Australia, we do tend to talk quite fast. ก็ในออสเตรเลียนะคะเราจะพูดเร็วมาก We have a weird kind of accent. เรามีสำเนียงแปลก I have been here for a while now. I've learned to slow down, learned to help my accent not be so strong. ๆก็ดิฉันได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าให้พูดช้าลง แล้วก็สำเนียงก็ไม่แข็งหรือว่าไม่สำเนียงไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่เข้มเกินไป But like Pajol just did, if I say something and you can't catch it, please feel free to put your hand up and ask me to say it again. ก็เหมือนที่ปาโจเพิ่งทำนะคะถ้าดิฉันพูดเร็วเกินไปหรือว่าเราตามไม่ทันให้ยกมือขึ้น แล้วก็ให้ดิฉันพูดใหม่ครั้งหน้า I won't be offended. แล้วดิฉันจะไม่รู้สึก I'm used to แย่ it. ชินแล้วค่ะ And if you have a question, I'm open to questions. แล้วถ้าเรามีคำถามแล้วดิฉันก็เปิดให้พวกคุณสามารถถามคำถามได้ I love to ask questions. แล้วก็ฉันชอบในเรื่องของการถามคำถามมาก My DTS leaders would tell you I was always asking questions. ก็ผู้นำโรงเรียน DTS นะคะบอกกับดิฉันว่าคุณสามารถยกมือถามคำถามได้ And if you leave this week not understanding what I'm talking about, then I've come to nothing. ก็ถ้าคุณเดินสัปดาห์นี้เมื่อจบสัปดาห์นี้ไปแล้วแล้วคุณไม่มีความเข้าใจอะไรเลยหรือไม่ได้อะไรเลยนั่นหมายถึงว่าทั้งสัปดาห์นี้ฉันมาก็ว่างเปล่าสูญเปล่า So whether it's during class or lunchtime or some other time, if you have questions, please feel free to ask me. เพราะฉะนั้นก็ในระหว่างการเรียนในห้องเรียนนะคะหรือว่าทานข้าวหรือว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีคำถามเข้ามาถามได้เลยค่ะ I don't promise to have all the answers, ก็ไม่สัญญาไม่ได้ว่าจะมีคำตอบให้ได้ทั้งหมด but I promise to give you whatever I can. แต่ฉันสัญญาว่าฉันจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ฉันสามารถให้ได้ Now I feel like God really wants to do something this week. ก็ดิฉันรู้สึกว่าพระเจ้าอยากทำอะไรบางอย่างในสัปดาห์นี้ And I feel like He wants to do some things differently than I might normally do them. So I'm going to be trying to listen as we go. I feel like He might want to do some things differently this week than I usually do.
So I'm going to be listening to him. แล้วก็ดิฉันรู้สึกว่าพระเจ้าอยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปเหมือนกับต่างออกไปจากสิ่งที่ฉันเคยทำมาก่อนเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะตั้งใจที่จะฟังเสียงของพระเจ้าว่าถ้าพระองค์พูดอะไรมา So if I pause for a moment and I'm just standing here. แต่ถ้าหมายถึงว่าถ้าฉันหยุดสักช่วงเวลาหนึ่งก็แต่ยัง I was asking Dad to clarify what's happening next. นั่นหมายถึงว่าดิฉันกำลังถามพระบิดาว่าพระองค์กำลังหมายถึงอะไรหรือว่ากำลังพูดอะไร Okay. Now, sorry, not me listening to me trying to get technology to function. Okay. Excuse me a moment, this is not connected. แป๊บนึงนะคะมันยัง Technology is wonderful when it works. ก็เทคโนโลยีนะคะเป็นสิ่งที่สวยงามและดีเยี่ยมมากเลยเวลามันทำงาน And teaches patience when it แล้วมันได้เป็นตัวสอนในเรื่องของความอดทนกับตัวเราได้ดีที่สุด That's such a nice painting. Yeah. It's a road with water. There's a house next to It it. looks like the one in the cafe a little bit. Yeah. Similar kind of style. It's with the window. There's a window. Really? Where? On the left hand side, you can see there's a two-floor house. Do you think that's a Chinese lantern or It's a sign. With a Chinese lantern around it. ก็จะว่า we're not No, teaching about that that's right now. a- It's on the sign. It's see that like the white So we go. What? Does it have like this Okay. giant Chinese lantern? Yeah, it's working. Hey. Okay. Sorry if it's easy for me to just move around. Makes it interesting. Okay. So God wants to do something with us to mold us this week. ก็พระเจ้าอยากที่จะทำอะไรบางอย่างกับเรานะคะที่จะปั้นเราให้เป็นรูปเป็นร่างในสัปดาห์นี้ He has a destiny for all of us, พระองค์มีจุดประสงค์ให้กับเราทุกคน a calling over each and every one of our lives. แล้วก็มีการทรงเรียกให้กับเราทุกคนทุกๆคนในชีวิตของเรา Just like a potter molds the clay into a jug or a cup or a plate. ก็เหมือนนักปั้นเครื่องดินเผาใช่ไหมคะที่เขาปั้นดินเผาปั้นดินให้กลายเป็นรูปทรงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแจกันหรือกระถางหรือว่าอะไรหรือโอ่งก็ดี Each of those things has a purpose. Each of those things has a เพราะว่า purpose. สิ่งเหล่านั้นนะคะแต่ละอย่างนั้นมันมีเขาเรียกอะไรจุดประสงค์ของมัน If you have a jug, it's going to hold your extra drink for you. ถ้าเรามีเหยือกนะคะมันก็จะเอาไว้ใส่น้ำให้กับเราใช่ไหม Cups for you to drink from. แล้วถ้าเป็นแก้วมันก็เอาไว้ใส่น้ำที่เราดื่มเหมือนกัน A plate for your food. หรือว่าเป็นจานสำหรับอาหาร They all have a purpose. สิ่งเหล่านี้ก็มีความหมายของมันมีจุดประสงค์ของมันในการใช้งาน And as the potter makes that thing, he has that in mind already as he goes to make it. แล้วก็ช่างปั้นเครื่องดินนะคะเขาก็จะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในหัวเขาอยู่แล้วว่าเขาอยากจะปั้นอะไรขึ้นมาแล้วเพื่ออะไร And the same is true for every single one of us. แล้วก็นั่นคือความจริงก็เหมือนกับพวกเราทุกคน For every person on this planet. หรือว่าทุกๆคนในในจักรวาลนี้ As God made us, he already knew, I have a purpose for you, and I'm making you for that purpose. ดังที่ตอนที่พระเจ้ากำลังสร้างเรานั้นพระองค์ได้มีแผนงานไว้กับเราอยู่แล้วมีจุดประสงค์ให้กับเราอยู่แล้ว And Jeremiah 1 verse 5 ในเยเรมีนะคะบทที่1ข้อที่5 says, Before I shaped you in the womb, I knew all about you. Before you saw the light of day, I had holy plans for you. ก็บอกไว้แล้วว่าเรารู้จักเจ้าตั้งแต่ก่อนที่เราจะปั้นเจ้าในครรภ์มารดาก่อนเจ้าจะคลอดออกมาเราได้แยกเจ้าไว้แล้ว So the Bible tells us this already. ก็ในพระคัมภีร์ก็บอกเราในเรื่องนี้ไว้อยู่แล้ว He has a plan for your life. เพราะว่าพระองค์มีแผนงานให้กับชีวิตของเรา He's known it since before you were born. แล้วก็พระองค์รู้จุดประสงค์ก่อนที่แม้กระทั่งว่าก่อนที่เราจะเกิด And the awesome thing is that he made you perfectly for that purpose. แล้วก็สิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุดก็คือการที่พระเจ้านั้นได้สร้างเราแบบสมบูรณ์แบบเพื่อจุดประสงค์นั้นที่พระองค์มีให้กับเรา Now, what's the difference between a career and a calling? มันแตกต่างกันยังไงระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตของการรับใช้
If you hear those two words, career and calling, what do you think are some of the differences between them? ถ้าเราได้ยินสองคำนี้นะคะมันมีความหมายแตกต่างกันอย่างไรระหว่างคำว่าการทำงานปกติใช่ไหมคะ career ในภาษานี้ก็คือการทำงานที่ว่ามีเงินเดือนแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือการรับใช้หรือว่าการทรงเรียกของพระเจ้ามันแตกต่างกันอย่างไร Yeah, I've got no. Okay. I don't know. What are some thoughts? What are the differences between career and calling? เราคิดยังไงคะว่ามันต่างกันยังไงระหว่างการที่เรานั้นทำงานแล้วได้รับเงินเดือนปกติใช่ไหมคะสร้างฐานะกับคำว่าการรับใช้หรือว่าการทรงเรียกของพระเจ้าเราคิดอย่างไรว่าสองอย่างนี้มันต่างกันอย่างไร Korea and what? Say again. Career and calling. Poland. Calling. Poland. Career, calling, Calling. Ah, career and calling. Yes. Because you get paid for one, you don't get paid for the other. ง่ายมากเจขอบบอกว่าอันหนึงเราได้เงินเดือนแต่อีกอันหนึงไม่ได้ Could be true sometimes, but not all the time. อาจจะเป็นจริงนะคะบางครั้งเนี่ยแต่อาจจะไม่ใช่ตลอดเวลา Okay, here's some differences. อันนี้คือข้อแตกต่าง A career begins the day you start working in that job. ก็คือการทำงานแล้วได้เงินเดือนก็คือการที่เราทำงานsorry I lost the last sentence When the career begins the day you start working in that โอเค job. คำว่า career หรือว่าการทำงานหาเงินใช่ไหมคะมันเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เราก้าวเข้าไปกันในเรื่องของการทำงาน But our calling began before we were even born. แต่ว่าการทรงเรียกของพระเจ้าหรือการรับใช้เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิด Remember that scripture we just read? Before you were born, before you saw life day, God had plans for you. เหมือนที่ในข้อพระคัมภีร์นี้บอกไว้แล้วนะคะว่าก่อนที่เราจะเกิดมาพระเจ้าได้มีจุดประสงค์ไว้ให้กับเราแล้ว And then a career ends the day you retire. แล้วก็การทำงานนะคะก็คือมันสิ้นสุดลงก็วันที่เราปลดเกษียณ This year, my mum retired from her job. แล้วก็ปีนี้นะคะแม่ของดิฉันก็ได้ปลดเกษียณแล้วสำหรับปลดเกษียณจากงานของเขา Her career is over, นั่นหมายถึงว่าการทำงานของเขานั้นจบแล้ว but your calling doesn't end. แต่ว่าการทรงเรียกของเรานั้นยังไม่จบ Your calling lasts as long as you are alive on this planet. เพราะว่าการทรงเรียกการรับใช้ของเรานั้นมันยาวจนกว่าถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตของเรา A career is something that you choose for yourself. แล้วก็การทำงานนั้นหมายถึงว่าอะไรบางอย่างที่เราเลือกที่จะทำเองสำหรับตัวเอง I'm going to go work in this field. เราจะไปทำงานในสนามนี้ในเรื่ I'm อง going นี้ to work in medicine. เราจะเข้าไปทำงานในเรื่องเกี่ยวกับยาหรือเภสัช I'm going to go open a business. เราจะไปเปิดธุรกิจของตัวเอง I choose that. นี่คือสิ่งที่เราเลือกเอง But a calling is something that you receive and you do with God. แต่ว่าการทรงเรียกนั้นหมายถึงว่าสิ่งที่เรารับแล้วเราทำไปกับพระเจ้า God says, this is my calling for you. This is my purpose for you. แล้วพระเจ้าก็บอกว่านี่คือการทรงเรียกของเราสำหรับเจ้า แล้วก็นี่คือจุดประสงค์ที่เรานั้นมีให้กับเจ้า And I'm going to do it with you. แล้วเรานั้นจะทำไปกับลูก So we choose lots of things in our life, but we don't choose our calling. เราให้การเลี้ยงดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเราแต่ว่าเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นเกี่ยวในเรื่องของการทรงเรียกของเรา God has already chosen that for us. เพราะว่าพระเจ้าได้เลือกสิ่งการทรงเรียกให้กับเราแล้ว มีคำถามไหมคะ I think it's interesting how our culture really pressures us to focus on career and occupation. ก็แม่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าวัฒนธรรมของเรานะจะเหมือนกับว่าอะไรนะลืมไปละ Focuses ให้เรานั้นพุ่งเล็งไปในเรื่องของการทำมาหากิน from kindergarten in the Thai school, they will ask you what do you want to be when you grow up. ใช่ก็เริ่มตั้งแต่อนุบาลเลยว่าเขาก็จะมีคำถามว่าเราอยากจะทำงานอาชีพอะไรหรืออยากเป็นอะไรเมื่อเราโตขึ้น And all of the focus for your entire life is to study so you can do that thing for your whole life. ก็คือหมายถึงว่าต้องทั้งชีวิตของเราเลยโตมาก็จะถูกสั่งสอนให้โฟกัสไปในเรื่องของการทำอาชีพใช่ไหมคะ Yeah. เมื่อเราโตขึ้น And it's possible that that's what God has called you to, but there's really no focus in our culture about what am I made for. It's more like
what should I do? ก็คือมันก็อาจจะบางครั้งก็อาจจะเป็นจริงก็ได้นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำแต่ว่าเรากลับไปโฟกัสในเชิงของในเรื่องของวัฒนธรรมที่เราได้ถูกสั่งสอนมามากกว่าใช่ไหมว่าโตขึ้นเนี่ยเราจะไปทำอะไรอาชีพอะไรดังนั้นแมทไหมใช่ไหม I get good grades in math, so I guess I should study accounting and work in a bank my whole life. อ๋อค่ะหมายถึงว่าการเรียนของเราก็เลยเป็นการของโฟกัสว่าเรียนสายนี้นะเพื่อที่จะได้เป็นอาชีพนี้เวลาจบแล้วแม่บอกว่าถ้าผมทำคณิตเก่งในเรื่องของเลขคณิตใช่ไหมเราก็ควรที่จะไปผมก็ควรที่จะไปเรียนในเรื่องของนักบัญชีเพราะผมเก่งเรื่องคณิตแนวนี้ And we don't really think about like calling, but our career becomes our identity. เราก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องการทรงเรียกแต่ว่าการทำงานของเรากลายมาเป็นตัวกลายมาเป็นตัวความเป็นตัวตนของเราแทน And the culture, the whole world looks at you based on what you do. แล้วก็ในวัฒนธรรมทั้งโลกนี้มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำ If you're still studying, they'll ask you what you are going to do. If you're doing it, they'll ask you what you're doing. And if you've retired, they'll ask you what you did. เพราะว่ามันก็จะตั้งคำถามค่ะเวลาถ้าเรากำลังเรียนอยู่ก็จะถามเราว่าเราจะทำอะไรหลังจากเรียนจบแล้วก็ถ้าเราอะไรนะอัน If ที่สอง we're doing it, they ask us what your work is. ก็คือถ้าเรากำลังทำงานอยู่มันก็จะถามเราว่าเราทำงาน And if we're retired, they ask you what did you do before. แต่ถ้าเราปลดเกษียณแล้วโลกก็จะถามเราว่าเราเคยทำอะไรมา Yeah, because that's the only framework for identity. นั่นก็เหมือนกับว่าเป็นกรอบเหมือนเป็นกรอบที่ตีล้อมรอบคำว่าความเป็นตัวตนของเรา It's true. My mum, like I said, retired this year. ก็จริงนะคะเพราะว่าแม่ของดิฉันก็ปลดเกษียณปีนี้ And so she moved away from where she was, where her job was, and moved back to the town where my sister lives. ก็คือเขาก็ย้ายออกจากสถานที่ที่เขาเคยทำงานมาก่อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในที่ยังไม่ซิสเตอร์มาอยู่กับน้องสาวที่น้องสาวอยู่ And she moved to a retirement community where everyone who lives there is retired already. ก็คือเข้ามาอยู่ในชุมชนที่เป็นผู้ปลดเกษียณนะคะที่มีอยู่ที่นั่นอยู่แล้วสำหรับผู้ที่ปลดเกษียณแล้ว And she didn't want to straight away tell people what she did for a job. แล้วก็ทันทีก็เหมือนกับว่าทันทีเลยเขาก็ไม่อยากตอบคำถามว่างานที่เขาเคยทำนั้นเขาเคยทำอะไรมาก่อน Now she was a minister. She was leader of a church. แล้วเขาก็เคยเป็นผู้รับใช้แล้วก็เป็นผู้นำในคริสตจักร But she didn't want to straight away tell people that that was her job. แล้วก็ทันทีเลยเขาก็ไม่อยากบอกเลยว่านั่นคืออาชีพของเขามาก่อนหรือว่าหน้าที่ของเขามาก่อน She's not ashamed of her job. เขาไม่ใช่ว่าเขาละอายหรือกลัวอะไรกับสิ่งที่เขาเคยทำมาก่อนอาชีพที่เคยทำมาก่อน But when people hear that, they presume a lot of things about her. แต่ว่าเมื่อมีคนได้ยินคนก็เลยเดาหรือว่าสุ่มไปว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวของเขา And she must be like this and this and this and this. ประมาณว่าเขาน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ Instead of being known as Anne, which is her name, she's known as this minister person, this holy minister. ก็แทนที่จะรู้จักเขาในฐานะของแอนนั่นคือแอนความเป็นตัวตนเขาแต่ว่าคนก็จะสุ่มเดาว่าเขาน่าจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาเคยเป็นผู้นำ ผู้รับใช้ They put an identity on you because of what your job or because of this thing or this thing or this thing about you. เพราะว่าเขาเอาความเป็นตัวตนของเรานั้นมามีเกณฑ์มาจากสิ่งอาชีพที่เราเคยทำหรือว่าสิ่งที่เราเคยทำมาก่อน And that happens every day. และนั่นก็คือเกิดขึ้นในทุกๆวัน Oh, you're Australian. หรือว่าคุณเป็นคนออสเตรเลีย Oh, you're from Nepal. You're from Nepal. หรือว่าคุณมาจากเนปาล They might hear that and think, oh, you must be like this. คนเวลาเขาได้ยินนะเขาจะคิดว่าคนเหล่านี้นะเขาน่าจะเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ It's like, oh, you've got this big fancy job. Oh, wow, you're a very important person. หรือว่าเขาบอกคุณว่าโอ้คุณได้งานหน้าที่ใหญ่ขนาดนี้คุณน่าจะเป็นคนสำคัญ You don't have a job? Oh, wow, okay. คุณยังไม่มีงานทำเหรอโอ้ว้าว People presume things all the time based on facts about us. ก็ผู้คนนะคะมีความสุ่มเดาเกี่ยวกับตัวเรานั้นตลอดเวลาเพราะขึ้นอยู่กับความเกี่ยวกับในเรื่องสถานการณ์ที่เป็นจริงอยู่ในตอนนั้นเกี่ยวกับเรา But those things are not who we are. แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่ตัวบ่งบอกในเรื่องของเราเป็นใคร And we need to be careful not to confuse identity ก็คือเราต้องระวังด้วยอย่าสับสนระหว่างคำว่า
ความเป็นตัวตนของเรา for what you are called to do and to be. สำหรับในสิ่งที่เราได้รับการทรงเรียกว่าเราจะกำลังจะเป็นอะไร As it relates to things like a role that you have. เหมือนกับว่าต่อให้สองอย่างนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นหน้าที่ที่เราจะมี Because the role you have is not the identity of who you really are. That's not who you really are. แต่หมายถึงว่าหน้าที่ของเราหรือหน้าที่ที่เรามีนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราบอกเพราะว่าเราเป็นใคร Okay, let's open up to Matthew chapter 4. ให้เรามาดูในมัทธิวบทที่ I know you guys are getting to know Matthew very well. 4รู้ว่าเราได้อ่านมัทธิวมารู้ว่าเราดีใช่ไหมคะมัทธิว chapter 4 Yep. Okay, with the person at your table, let's just read together Matthew 4, verses 1 to 11. ก็ให้อ่านด้วยกันกับคนที่อยู่ข้างๆบนโต๊ะเรานะคะมัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึง 11 Okay? I like this when we can hear it out loud. แล้วก็ดิฉันชอบนะคะเวลาที่เราได้ยินเสียงกัน Okay, so you can have one person read or read half and half, up to you. ก็ยังไงก็ได้อ่านผลัดกันอ่านก็ได้ครึ่งอ่าน with the person next to you Yeah. โอเคอ่านคู่กับคนที่อยู่ข้างๆเราค่ะ Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights, afterwards he was hungry. Now when the tempter came, he said, "If you are the Son of God, command these stones to become bread." But he answered and said, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God." Then the devil took him to the holy city, set him in the sitting pool of the temple, and said to him, "If you are the Son of God, throw yourself down, for it is written, He shall give his angels charge over you, and their hands shall bear you up, lest you dash your foot against the stone." And Jesus said to him, "It is written, You shall not tempt the Lord your God." Again, the devil took him to an exceedingly high mountain, and showed him all the kingdoms of the world, and all their glory. And he said to him, "All these things I will give you if you fall down and worship." And then Jesus said to him, "Away with you, Satan, for it is written, I shall not worship. You shall worship the Lord your God, and him only for you shall Okay. serve." Yep. And then the devil left him. Behold, the angels came to him.ถ้าพี่พูดภาษาไทยเร็วเกินไปหรือว่าจับไม่ได้ใจความให้บอกที่ได้นะพี่จะได้เรียนคำใหม่พูดใหม่ไม่ใช่ยักษ์คิวเดี๋ยวไม่รู้ I was saying the same thing. If she speaks too fast for Thais, they need to tell her so she can repeat it and slow down. We're a good pair like that. Okay, so I want to talk a bit about some lies of identity right now. ก็ดิฉันจะพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับความขอโทษค่ะคำโกหกนะคะเกี่ยวกับความเป็นตัวตนของเราตอนนี้ Like we've talked about with careers and our jobs, we're often seen according to certain things that are not truly who we are. ก็คือคำโกหกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาจากการทำงานหรือว่าอาชีพของเราหลายๆครั้งนะคะมันไม่ได้เป็นตัวที่บอกว่าเรานั้นเป็นใคร And in this passage we can see how Jesus was tempted with these same lies. ก็ในข้อนี้นะคะที่เราเพิ่งอ่านเราก็เห็นแล้วว่าพระเยซูได้ถูกการทดลองเกี่ยวกับคำโกหกเหล่านั้น So the first one is, อันแรกก็คือ I am what I do. ก็คือฉันเป็นในสิ่งที่ฉันกำลังทำในสิ่งที่ฉันทำ Please.
We're going to start to go down and grab some new markers. These ones aren't so good. They're in the cupboard in the office, yeah. So one thing we can believe is that I am what I do. Wait a second. Sorry. One thing we can believe is that I am what I do. ก็สิ่งหนึ่งเลยที่เราสามารถเชื่อได้ที่เราจะเชื่อได้ก็คือเราเป็นอะไรเราเป็นสิ่งเราเป็นในสิ่งที่เราเป็น And we see ในสิ่ง here, ที่เราทำขอโทษค่ะ the tempter comes to Jesus and he says, turn these stones into bread. ก็การทดลองก็มาแล้วก็บอกว่าถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปัง But first says to him, if you are the Son of God, แล้วมันก็บอกว่าถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้า turn these stones into bread. จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปัง So you can see he's attacking him in the area of identity here. ก็เห็นแล้วไหมว่าซาตานกำลังจู่โจมหรือว่าเข้ามาทำลายพระเยซูในตอนที่พูดถึงในเรื่องความเป็นตัวตนของพระองค์ If you are the Son of God, ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า do this thing. ทำสิ่งนี้ It's like, prove it. พิสูจน์ If you really are God's Son, you can do this, so prove it. ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆท่านต้องทำสิ่งนี้พิสูจน์เพื่อพิสูจน์ And temptation is to feel like I have to then prove myself. I have to prove I'm the Son of God. The temptation is ก็คือการทดลองก็คือเราจะต้องพิสูจน์ว่าเรานั้นเป็นบุตรของพระเจ้า you have to show them, เราจะต้องแสดงให้ซาตานเห็น if you are this, do this. If you are this, do this. ถ้าเราเป็นสิ่งนี้เราทำสิ่งนี้ถ้าเราเป็นสิ่งนี้เราก็ควรจะทำสิ่งนี้ And the temptation is that we have to defend our identity. แล้วก็การทดลองก็คือการที่เราจะต่อสู้เพื่อจะพิสูจน์ความเป็นตัวตนของเรา But Jesus doesn't do that แต่พระเยซูไม่ได้ท because he knows who he is. ำเพราะว่าพระองค์รู้ว่าพระองค์เป็นใคร He doesn't feel that he has to defend that to anyone. แล้วก็พระองค์ก็รู้ว่าพระองค์ไม่จำเป็นที่จะต้องมาพิสูจน์เรื่องอะไรแบบนั้นให้กับทุกคน Okay. The next slide. แล้วก็ข้อบรรทัดต่อไป I am what others say about me. แล้วก็เราเป็นในสิ่งตามที่เดี๋ยวก่อนไอ้ยังว่าเราเป็นเราเป็นในสิ่งที่ผู้อื่นบอกเกี่ยวกับเรา I am what others say about me. เราเป็นในสิ่งที่ผู้อื่นนั้นบอกเกี่ยวกับเรา So the devil takes him to the holy city. The devil takes Jesus to ก็ the holy city. ซาตานนะคะก็พาพระเยซูเข้าไปที่ในเมืองใช่ไหม And it says he sets him on the pinnacle of the temple. แล้วก็มันบอกว่านำพระองค์ไปยังนครบริสุทธิ์แล้วก็ให้พระองค์ประทับยืนอยู่จุดสูงสุดของพระวิหาร So he's out in the open in a very well-seen place. ก็คือพระเยซูก็ยืนอยู่ในที่ที่สามารถมองเห็นได้ง่าย And again he says, if you are the Son of God, แล้วอีกครั้งหนึ่งมันก็บอกพระเยซูว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า throw yourself down ให้โยนตัวเองลงไป and we'll see if angels come and protect you. ที่เพื่อจะพิสูจน์ให้ว่าทูตสวรรค์นั้นจะเข้ามารับท่าน So if he did this, people would see. เพราะว่าถ้าท่านทำแบบนี้แล้วก็ผู้คนนั้นก็จะเห็น They would see this guy coming off the highest point of the temple. ก็คือผู้คนก็จะเห็นว่าคนนี้นะกำลังโยนตัวเองลงมาจากจุดที่สูงที่สุดของพระวิหาร And they would see God save him. แล้วพวกเขาก็จะได้เห็นว่าพระเจ้านั้นช่วยเขา And you can bet the whole city would know by night time, oh my goodness, did you hear what happened? แล้วก็ประมาณว่าผู้คนเหล่านั้นก็จะเห็นในค่ำคืนนั้นว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น They'll be talking about this guy. แล้วพวกเขาเหล่านั้นก็จะพูดถึงผู้ชายคนนี้ You are what people say about you. ก็คือเราเป็นในสิ่งที่ผู้อื่นนั้นบอกอะไรเกี่ยวกับเรา But again, Jesus does not give in to that temptation to be
too well known, have people say good things about him. แต่ว่าก็อีกครั้งพระเยซูก็ไม่ได้ปล่อยให้เรื่องนี้กลายมาเป็นตัวทดลองแล้วก็เพื่อที่จะให้ผู้คนเหล่านั้นขอโทษกับเพื่อที่พระองค์ไม่ยอมให้พระองค์นั้นเป็นไปในตามในสิ่งที่ผู้คนนั้นบอกเกี่ยวกับพระองค์ Again, he comes back to him with scripture. Again, he comes back to the devil with อี scripture. กครั้งหนึ่งพระองค์ก็จะย้อนกลับมาในสิ่งที่ถูกเขียน And we can feel this way many times. แล้วเราก็จะรู้สึกแบบนี้หลายๆครั้ง People say good things about me, so I feel good. แล้วก็หมายถึงว่าผู้คนก็จะเวลามีคนมาบอกสิ่งดีๆเกี่ยวกับตัวเราเราก็จะรู้สึกดี When it comes and says, oh, today's class was so good, Kia, awesome. แล้วก็มันก็จะมีเวลาที่บอกโอเคคุณเยี่ยมมากเราจะคุณเก่งมากฉันจะรู้สึกดี Doctor comes and says, Kia, we want you to teach on the school this year. แล้วก็ตุ๊กตาบอกว่าเทียเราอยากให้คุณมาสอนที่โรงเรียนของเราปีนี้ They like me, they like my teaching, ก็ yeah. พวกเขาชอบฉันนะคะพวกเขาก็ชอบการสอนของฉัน They come to God and say, oh, God, we love your worship, will you lead us again? แล้วก็เขาก็มาถึงการนะคะบอกว่าการเราชอบการนำนมัสการของการนำนมัสการครั้งได้ไหม He's like, yeah. การก็บอกแย่ But what happens when they don't ask those things, they don't say those things? แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไม่มีคนมาขอให้เราทำแบบนี้หรือว่าไม่มีใครมาพูดคำเหล่านั้นกับเรา God's like, it's been a month and no one asked me to help with worship. ประมาณว่าการก็จะบอกว่ามันเดือนหนึ่งแล้วนะไม่มีใครมาขอให้เรานำนมัสการ Or the next school, no one asked me to teach on the school. หรือว่าโรงเรียนต่อไปก็ไม่มีใครมาขอให้ดิฉันสอนในโรงเรียนของเขา If our identity is based on what people say about us, ถ้าความเป็นตัวตนของเรานั้นมันขึ้นอยู่กับการที่สิ่งที่ผู้อื่นนั้นบอกเกี่ยวกับเรา then I'm going to feel like, oh my God, I'm not good enough เราอาจจะรู้สึกว่าเราดีไม่เพียงพออีกต่อไป I'm not enough, I did something wrong. เราไม่เพียงพอเลยเราดีไม่พอเราอาจจะทำอะไรผิดพลาด What are they thinking about me? แล้วพวกเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเรา And that joy just goes down, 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 down. ความชื่นชมยินดีของเรามันก็จะลดลงไปเรื่อย If we live by this. ๆถ้าเรามีชีวิตอยู่ในที่จะขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ And the third one, อันที่สาม I am what I have. เราเป็นในสิ่งที่เรามี I am what I have. เราเป็นในสิ่งที่เรามี So the devil takes Jesus to a high mountain and shows him all the kingdoms of the world and all their glory. ก็คือซาตานพาพระเยซูไปในที่สูงสุดของพระวิหารแล้วก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างทั่วโลกในตอนนั้น He's saying, I will give you all of these if you'll fall down and worship me. แล้วก็มันบอกพระองค์ว่าเราจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ท่านถ้าท่านนมัสการเรา So he could have a lot. He could have all the kingdoms and all their glory. หมายถึงว่าพระเยซูก็อาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างในอาณาจักรมีได้รับเกียรติหลายๆอย่างในอาณาจักร That's what he's being tempted with. นั่นก็คือการทดลองที่มันกำลังทดลองพระเยซูอยู่ But again, he doesn't give in to that temptation. แต่อีกครั้งหนึ่งพระเยซูก็ไม่ยอมให้การทดลองนั้นเข้ามาค่ะพระอง He ค์ says, I worship God alone. และพระองค์บอกว่าเรานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เดียว But many times we can feel this way. แต่ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะรู้สึกแบบนี้ได้เหมือนกัน I am what I have. หมายถึงเราเป็นตามในสิ่งที่เรามี I have enough money for this, or I have this nice thing. เรามีเงินเพียงพอสำหรับสิ่งเหล่านี้หมายถึงว่าเราก็สามารถมีสิ่งดีๆที่เราซื้อได้ Or I have the newest iPhone. หรือว่าเรามี iPhone ใหม่ And see, I've got my iPhone. ๆเห็นไหมว่าเรามี iPhone ใหม่ And I call. แล้วก็โทรศัพท์ You know, I've got the best phone. เราได้โทรศัพท์ที่ดีที่สุด But the new one comes out. แล้วก็อีกอันหนึงอันใหม่รุ่นใหม่ออกมา And Matt gets the new one. แล้วแมทได้รุ่นใหม่ Like, oh, I don't have the best anymore. I'm not so good. หมายถึงว่าเราไม่ได้มีอันรุ่นที่ดีที่สุดเราไม่ดีแล้ว And I can feel less because of that. หมายถึงว่าดิฉันเราก็รู้สึกแบบนี้ได้ถ้าทำแบบนี้ Linda. I think it's beautiful that Satan tempts him not just with material stuff, but spiritual stuff too. He's talking about souls. Like, he's talking about, I'll give you like I think he's talking
ถ้าเห็นในข้อนี้นะคะบางครั้งมันก็ไม่ได้บอกหมายถึงว่าสิ่งที่จับต้องได้ในสิ่งที่เรามีนะแต่ว่าหมายถึงว่าการทดลองก็เป็นเรื่องนี้ก็จะสอนในเรื่องของฝ่ายวิญญาณด้วยเหมือนกันนอกจากว่าไม่ได้รับชื่อเสียงอย่างเดียวว่าผู้คนนั้นจะเห็นแต่ว่าบางครั้งมันจะเป็นเรื่องของการทดลองในเรื่องของพวกฝ่ายวิญญาณที่เรามีอย่างเช่นเราสามารถเปิดเผยพระวจนะได้เราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเรายิ่งใหญ่หรือว่าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ในของประทานฝ่ายวิญญาณเราก็รู้สึกว่าเรานั้นเป็นคนยิ่งใหญ่ใช่ไหม It's true. It's not just things we can hold in our hands. มันจริงค่ะเพราะมันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจับต้องได้ที่มีอยู่ในมือเท่านั้น But I have this or that. หรือว่าเรามีอันนี้มีอันนั้น Anything that we have that makes us feel like we are then somebody or we have value or worth. ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนสำคัญ Or something that when we don't have it we feel less worthy, less valuable. หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรามองแล้วว่าเราไม่มีแล้วทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่หรือว่าเราด้อยลงไปกว่าผู้อื่น And that's the real test. อันนี้คือการทดสอบอย่างจริง If having something makes you feel better about yourself and about your life and about who you are, การที่เรามีอะไรสักบางสิ่งบางอย่างที่เราทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเกี่ยวกับรู้สึกดีเกี่ยวกับชีวิตของเราความเป็นตัวตนของเรา or not having it makes you feel less, หรือว่าถ้าเราไม่มีแล้วเราทำให้เรานั้นบางสิ่งบางอย่างที่ถ้าเราไม่มีแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่าด้อยลงไป suddenly I'm not as valuable, they're more important, I just feel less. I'm not as important, they're more important now, I feel like less. เราเป็นคนไม่สำคัญพวกเขาเป็นคนสำคัญกว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเราด้อยลงไปเราไม่มีค่า That means you're living by these. นั่นหมายถึงว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่โดยข้อนี้สิ่งนี้ Like last year, I was the DTS leader. ก็ปีที่แล้วในฉันเป็นผู้นำของโรงเรียน DTS This year I'm not. แต่ปีนี้ดิฉันไม่ได้เป็น I'm a Thai student this year. I'm a Thai student this year. ปีนี้ดิฉันเป็นนักเรียนภาษาไทยค่ะ Yeah, not a Thai student, but a student of Thai. หมายถึงไม่ใช่นักเรียนคนไทยนะแต่เป็นนักเรียนที่เรียนภาษาไทย If my identity is in being the DTS leader, ถ้าความเป็นตัวตนของดิฉันมันขึ้นอยู่กับการที่เป็นผู้นำโรงเรียน DTS and how people see me, what they think about me as the leader of a school, แล้วก็ขึ้นอยู่กับการที่ผู้คนนั้นเห็นดิฉันเป็นยังไงในการที่เป็นผู้นำของโรงเรียน and the reputation I have, and the things I get to show people while doing that. หรือว่าชื่อเสียงที่ดิฉันมีตามที่พวกเขานั้นได้เห็น If that is where my identity lies, ถ้าพวกสิ่งเหล่านี้เป็นความเป็นตัวตนของดิฉันมันคือการโกหก then I can never let go of that. นั่นหมายถึงว่าดิฉันก็จะไม่ปล่อยสิ่งเหล่านี้ออกไปเลย Then who will I be? เพราะฉะนั้นดิฉันจะเป็นใคร Am I no one now? หรือว่าตอนนี้ฉันเป็นคนที่ไม่มีตัวตนแล้วหรอ Do I no longer have worth and value? ฉันไม่มีเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า I've lost that role. I've lost that role. ก็คือฉันได้สูญเสียหน้าที่อันนั้นไปแล้ว Right now, Rob is the base director, the base leader. Right now, Rob is the base แล้ว leader. ตอนนี้นะครับพี่รอบก็เป็นผู้นำเบส What happens if in 5 years' time God says, you need to lay this down and Foy is the new base leader? แล้วคือถ้าเกิดจะเกิดอะไรขึ้นถ้าใน5 ปีต่อมาพระเจ้าบอกว่าให้ยอมวางหน้าที่อันนี้ทิ้งลงแล้วก็ไปเป็นอะไรนะ What happens to Rob? Maybe God says, you need to stay here and you're going to be staff here now. You're not the leader, but you're still going to be ออก here. ค่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่รอบคะถ้าอีก5 ปีพระเจ้าบอกว่าให้ลงจากตำแหน่งผู้นำเบสแล้วมาเป็นสตาฟธรรมดา If his identity lies in these things, then he's going to have a really tough time. ถ้าความเป็นตัวตนของเขานะคะมันขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ที่มันโกหกกับเขาแสดงว่าตอนนั้นที่เขาก็จะมีเวลาที่ยากลำบากมากถ้าความเป็นตัวตนของเขาขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ These are lies. นี่คือสิ่งเหล่านี้เป็นคำโกหก The enemy tried them on Jesus. ก็เพราะว่าศัตรูนะคะหรือซาตานมันพยายามใช้สิ่งเหล่านี้กับพระเยซูทดสอบพระเยซู And every day he tries them on us. แล้วก็อีกครั้งมันก็จะทดสอบสิ่งเหล่านี้กับเราด้วย But these are not who we are. แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความเป็นตัวตนของเรา I am not what I do. เราไม่ได้เป็นความเป็นตัวตนของเราไม่ใช่กับสิ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราทำ I am not what other people say or think about me. แล้วก็เราไม่ได้เป็นคนเราไม่ความเป็นตัวตนของเราไม่ใช่ในสิ่งที่ผู้คนอื่นคิดหรือว่าพูดถึงเกี่ยวกับเรา And I am not the things that I have.
แล้วความเป็นตัวตนของเรานั้นไม่ใช่สิ่งที่เรามี So go back to just before this verse, ก็เดี๋ยวย้อนกลับไป before this verse before that chapter, yeah. โอเคก็ให้ย้อนกลับมาดูในมัทธิวนะคะ Matthew 3:17. บทก่อนหน้านี้ก็คือบทที่3ข้อที่17 Jesus just been baptized, ตอนนั้นพระเยซูได้รับบัพติศมา and we know that the heavens open and the Spirit of God comes out, ก็ฟ้าสวรรค์ได้เปิดแล้วก็พระวิญญาณของพระเจ้านั้นได้ลงมา and we hear this voice from heaven แล้วก็พระองค์ได้ยินเสียงจากสวรรค์ saying, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased." แล้วที่บอกว่านี่เป็นลูกของเราผู้ที่เรารักเราพอใจของนี่นะ Jesus has not yet begun his ministry. ก็พระเยซูยังไม่ได้ทำพันธกิจของพระองค์เลย He hasn't done anything yet. พระองค์ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนั้น No one knows who he is yet. They're not talking about, "This is Jesus, the Son of God." ยังไม่มีใครรู้จักพระองค์เลยในตอนนั้นก็ยังไม่มีใครพูดถึงว่าโอ้นี่คือพระเยซูนี่เป็นพระบุตรของพระเจ้ายังไม่มีใครรู้ Jesus, that carpenter's son. ก็คือตอนนั้นพระเยซูก็เป็นช่างไม้ใช่ไหมครับเป็นรูป And he doesn't have anything. พระองค์ยังไม่ได้มีอะไรเลยตอนนั้น But God comes down and says, "This is my beloved Son, with him I am well pleased." แต่พระเจ้าได้ลงมาแล้วพระองค์บอกว่านี่เป็นลูกของเราผู้ที่เรารักเราพอใจยิ่งนัก That is where his identity rests. That is where his identity rests or lies. ก็คือนั่นคือตอนนั้นความเป็นตัวตนของพระองค์ได้ถูกตั้งขึ้นแล้ว He can resist all these things because he knows, "I'm God's son. I'm his beloved son." พระองค์จะเดินไปก็ได้หรือว่าพระองค์จะบอกว่าพระองค์รู้ว่าพระองค์เป็นใครพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า I don't need to do anything to prove that. แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องหาอะไรมาเพื่อพิสูจน์สิ่งเหล่านี้ I don't need anyone to think these good things about me to know that that's true. แล้วก็เราไม่ต้องการให้ใครนั้นมาพูดในสิ่งดีๆเพื่อที่จะทำให้เรารู้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าคำพูดเหล่านี้เป็นจริงจากพระเจ้า I don't need to have anything special to be his beloved son. เราไม่จำเป็นต้องหาสิ่งที่พิเศษเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่เป็นลูกที่รักของพระเจ้า But he can stand there and say, "Before I do anything," แต่ว่า Jesus can stand there and say, "Before I do anything," แล้วพระเยซูก็ยืนอยู่ที่นั่นแล้วพระองค์ก็บอกว่าก่อนที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ "Before I'm spoken of by anyone, หรือว่าก่อนที่เรานั้นจะมีคนมาพูดถึงเกี่ยวกับเรา and before I have anything at all, แล้วก็ก่อนที่เราจะมีอะไรก็แล้วแต่ตอนที่ยังไม่มีอะไรเลย I am his beloved child." เราเป็นลูกที่รักขององค์พระบิดา And the truth is, one day we're all going to die. ในความเป็นจริงก็คือวันหนึ่งเราก็ต้องตาย When you're dead, you won't be doing anything. เวลาเราตายแล้วเราไม่ต้องทำในสิ่งเหล่านี้ Eventually, the people who know you will be gone and no one will be speaking about you anymore. ก็ในสุดท้ายก็ผู้คนก็จะรู้ว่าเราจากไปแล้วเขาก็จะไม่พูดถึงเราอีกต่อไป And when you're dead, you take nothing with you, you have nothing. แล้วก็ถึงวันนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องเอาอะไรออกไปเราเอาไปไม่ได้ These things, they will pass away. เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็จะจางหายไป But what remains is the truth that we are God's beloved children. แต่สิ่งที่หลงเหลือก็คือความเป็นจริง ความจริงที่บอกว่าเรานั้นเป็นลูกที่รักของพระเจ้า You are his daughters, you are his sons. เราเป็นลูกสาวของพระเจ้า เราเป็นลูกชายของพระเจ้า นั่นคือความเป็นจริง And that needs to be the very core of how you see yourself. และนั่นคือต้องเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นแกนหลักที่จะให้แกนหลักของเรานั้นว่าเราเห็นตัวเรานั้นเป็นอย่างไร At the heart of everything else you believe about who you are needs to be that truth. แล้วก็ the heart Of everything you believe about yourself needs to be that truth. แล้วก็หัวใจหลักของการที่เราเห็นความเป็นตัวตนของเรานั้นมันก็ต้องเป็นความจริงด้วย God looks at you with a huge smile on his face. หมายถึงว่าพระเจ้าเห็นมองมาที่เราแล้วพระองค์ก็มีรอยยิ้มอยู่บนหน้าของเรา Says, "You are my beloved daughter, my beloved son." แล้วพระองค์ก็บอกว่าคุณเป็นท่านเป็นลูกเป็นลูกสาวของที่รักของเราลูกเป็นลูกชายที่รักของเรา With you I am well pleased. แล้วก็พวกคุณลูกๆเป็นที่เรานั้นสถิตอยู่ This morning I congratulated Gan on finding out he's having a son. ก็เมื่อเช้าวันนี้นะคะดิฉันก็แสดงความยินดีด้วยที่การนั้นกำลังจะมีลูกชาย And his smile was like half his face. ประมาณว่ารอยยิ้มของการนี่กินพื้นที่ไปครึ่งหนึ่งของหน้า He hasn't met his son yet.
แต่ลูกชายเขายังไม่ออกมา His son hasn't done anything to make him proud. แล้วก็ลูกชายของเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยที่ทำให้การนั้นรู้สึกภูมิใจ There's nothing to say about his son because none of us know him yet. ก็คือยังไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับลูกชายยังไม่ได้รู้จักกันเลย We don't know what skills or gifts he'll have. เพราะเขาก็ยังไม่รู้ว่าลูกชายนั้นจะมีของประทานอะไรหรือความสามารถอะไร But there is love and joy in Gan's heart for his แต่ son. ว่ามันเป็นความชื่นชมยินดีแล้วก็เป็นความรักอยู่ในหัวใจของการแล้วเกี่ยวกับลูกชายของการใช่ไหม And the same for each of us in our Father's heart. แล้วก็เหมือนกันเหมือนกับเราพวกเราทุกๆคนในหัวที่พวกเรานั้นอยู่ในหัวใจของพระบิดา And that is what we need to take with us as we look at the destinies God has for us. แล้วนี่คือสิ่งที่เราจะเอามาด้วยเมื่อเวลาที่เรานั้นมองไปถึงจุดประสงค์หรือปลายทางหรือสิ่งที่พระเจ้ามีให้กับเรา No matter what else happens in our life, we have to hold on to that identity of who we are. ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ในชีวิตของเราเราจะต้องยึดถือความเป็นตัวตนของเราในเรื่องนี้เอาไว้ Anything else will get in our way. เพราะว่าสิ่งอื่นๆนั้นมันก็จะขยับออกไปจะผ่าน And on that, I think we need to take a break. เราก็จะพัก We come back at 11:12. Come back at 11:12. Spirit from He's on the ball. Okay, so you all have these workbooks. เราทุกคนนะคะมีหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม Destiny by Design. ก็คือเนี่ยค่ะ Destiny by Design That is yours to keep. ก็คืออันนี้ให้เราเก็บเอาไว้ So you can write your name on it, you can write in it. It's yours to help you this week. ก็เขียนชื่อปักชื่อลงไปเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ก็จะช่วยเราสำหรับสัปดาห์นี้ Okay, so I encourage you to go ahead and put your name on it somewhere now so that it gets mixed up. ก็ให้เขียนชื่อลงไปตรงไหนก็ได้นะคะเพื่อที่จะเราจะได้ไม่สับสนกับของคนอื่น And as we go along, you'll see there are questions to help you as we go, and we'll refer to this a lot as we go through the week. ก็ด้วยเช่นกันก็เหมือนกับถ้ามีคำถามอะไรด้วยก็ใส่ลงไปแล้วก็ในนี้มีคำถามอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ Okay. ก็ให้ในหนังสือเล่มนี้ก็จะช่วยเราให้ในการเรียนสัปดาห์นี้ Bit about myself. ก็เกี่ยวกับตัวของดิฉัน This is my family. อันนี้คือครอบครัวของดิฉัน This is from my youngest sister's wedding earlier this year. ก็อันนี้ภาพนี้มาจากภาพงานแต่งของน้องสาวเมื่อต้นปีนี้นะคะ So it's from April, and it's the first family photo we've had for a couple of years. So ก็อันนี้ภาพนี้มาตอนเดือนเมษาเป็นภาพแรกใน2 ปีที่ผ่านมาที่เป็นภาพครอบครัวของเรา my youngest sister is newly married. ก็น้องสาวดิฉันเพิ่งแต่งงาน She and her husband, it's her husband's company, but I guess it's half hers now. She and her husband have a company that makes education resources for adults. ก็คือสามีของเขานะคะตอนนี้เขาก็มีส่วนน้องสาวดิฉันก็มีส่วนในบริษัทของสามีของเขาด้วยก็คือจะทำเกี่ยวกับเรื่องทำอุปกรณ์ในเรื่องของหรือว่าข้อมูลในการศึกษา Then this is my older sister and her husband. ก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพี่สาวแล้วก็สามีของเขา And the 2 children are theirs. แล้วก็เด็ก2 คนนั้นก็คือลูกของเขา See, my nephew did not want to have his photo taken. ก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหลานชายไม่อยากถ่ายภาพ Kids are like that sometimes. บางครั้งเด็กก็เป็นแบบนั้น My brother-in-law, my sister's husband, so this brother-in-law is a worship pastor. ก็คนนี้นะคะพี่เขยคนนี้เป็นผู้นำนมัสการ So a very Yes, gifted yeah, musician, yeah. very gifted musician and worship leader. เขามีความประทานในเรื่องของการนำนมัสการแล้วก็เรื่องของดนตรีด้วย And my older sister was also a pastor before she left to be a stay-at-home mum with the kids. ก็ก่อนหน้านั้นที่จะมาเป็นแม่บ้านแล้วก็ดูแลลูกๆเขาก็เป็นศิษยาภิบาลมาก่อนด้วย And this is my older brother แล้วคนนั้นก็เป็นพี่ชาย and his wife. แล้วก็ภรรยาของเขา So he's a computer geek, เขาเป็นนักคอมพิวเตอร์ค่ะ very useful guy to have in the family. ก็เป็นคนที่ใช้งานได้ดีมากเลยที่จะมีในครอบครัวของเรา Growing up with kids out of the house, that's his name. เวลาที่เรามีความต้องการในความช่วยเหลือในเรื่องของเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เราก็จะเรียกการ์ดนั่นคือชื่อของเขานะคะชื่อการ์ด Whenever there's a computer problem, we just call him and he will fix เว it. ลาที่เรามีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เราก็จะเรียกเขามาช่วยให้ซ่อมหรือว่า And ให้ his wife was born in Australia, but
her family are all from Vietnam. ก็ภรรยาของเขานะคะเกิดในประเทศออสเตรเลียแต่ว่าครอบครัวของเขาทั้งหมดนั้นเป็นคนเวียดนามมาจากเวียดนาม So I had a very good Vietnamese New Year a couple of years ago. Pardon? I had a very good Vietnamese New Year's in Australia a couple of years ago. ก็ได้เขาก็ได้มีเวลาในเรื่องเขาเรียกอะไรเฉลิมเขาเรียกอะไรนะวันปีใหม่ของคนเวียดนามใช่ไหมคะเมื่อ2 ปีที่แล้ว And she's a pharmacist. แล้วก็เขาก็เป็นเภสัชด้วย And then my mum, แล้วก็คนนี้เป็นแม่ของดิฉัน as I said, she just retired this year, ก็ที่บอกไปแล้วก็คือแม่เพิ่งปลดเกษียณปีนี้ but she was a minister in the แต่ church. แต่ว่าเขาเป็นผู้รับใช้ในโบสถ์ And when I was growing up, she was a kindergarten teacher. แต่ว่าตอนที่ดิฉันโตมานั้นแม่เป็นครูสอนอนุบาล So she went from leading 4-year-olds to leading churches. ก็คือแม่ไปเริ่มตั้งแต่นำเด็กเล็กๆอายุ4 ปีจนกระทั่งผู้ใหญ่ And then you have me. แล้วก็ดิฉัน So I'm from Australia. I'm 35. ดิฉันมาจากประเทศออสเตรเลียค่ะอายุ35 ปี And I've been here for almost 11 years. แล้วก็ดิฉันได้อยู่ที่นี่มาเกือบ11 ปีแล้ว My dad passed away when I was 6 years old. พ่อของดิฉันเสียชีวิตไปตอนที่ดิฉันอายุ6 ปี But he was also a nice big red-headed guy. อืม He was a nice tall red-headed guy. แล้วก็แต่ว่าพ่อเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่แล้วก็ผมสีแดง So I think after my dad, all the Honey family were all tall, big redheads. ก็คือในครอบครัวดิฉันทั้งหมดก็จะรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็ผมสีแดง So I'm very much a Honey. That's my last name is Honey. โอเคค่ะฮันนี่นะคะฮันนี่ก็คือดิฉันก็เป็นฮันนี่เหมือนกันเพราะว่านั่นคือนามสกุลของดิฉัน Yes, my name is Kia. ก็คือชื่อดิฉันชื่อเคียร์ฮัน And I like my name. มีนามสกุลเป็นน้ำผึ้งใช่ไหม So this is the family that I come from. ก็คือนี่คือครอบครัวดิฉันที่ดิฉันมาจาก And yeah, I love my family. ดิฉันรักครอบครัวของดิฉัน We've had our ups and downs through the years, like most families have. ก็มีจุดขึ้นจุดลงนะคะเหมือนกับครอบครัวทั่วๆไปที่มีทั้งขึ้นลง And of course, these days I don't see them so often, but I do enjoy the time I spend with them when I'm home. ก็ดิฉันก็ไม่ได้มีเวลาได้เห็นพวกเขาบ่อยครั้งแต่ก็ดิฉันก็ได้มีรู้สึกดีนะคะที่ได้ใช้เวลากับพวกเขาตอนที่ดิฉันอยู่บ้าน And I'll see them again at Christmas time. แล้วก็ดิฉันจะเจอพวกเขาอีกครั้งในคริสต์มาสปีนี้ We're going to be together on Christmas Day for the first time in about 6 years. ก็จะเป็นเวลาเป็นคริสต์มาสครั้งแรกที่เราจะรวมตัวกัน6 ปีที่ผ่านมา So I'm looking forward to that. แล้วก็รอ So, here we go with this. So this workbook is called Destiny by Design. หนังสือเล่มนี้นะคะที่เรียกว่า Destiny by Design And that's because we all have not only a destiny but a design. ไม่ใช่เพียงแค่เรามีจุดประสงค์ความมุ่งหมายที่พระเจ้ามีให้อย่างเดียวแต่เราก็มีการออกแบบของเราด้วย When a builder is going to build a new building like this one, ก็เวลาที่ช่างก่อสร้างใช่ไหมคะเขาก่อนที่เขาจะสร้างตึกเหมือนตึกเนี้ย they think about what the purpose of the building is. เพราะว่าสิ่งแรกที่เขาจะต้องคิดก็คือจุดประสงค์ของการใช้งานของตึกนี้ It's going to be for living in. It needs kitchens and bathrooms and bedrooms. ก็เขาจะคิดถึงว่าการที่จะใช้งานของตึกนี้จะเป็นยังไงก็จะต้องมีห้องน้ำมีห้องครัว It's going to be a school that needs classrooms and offices. ถ้ามันจะต้องกลายมาเป็นโรงเรียน เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีห้องเรียน Needs a library, ต้องมีห้องสมุด study rooms. หรือว่าห้องที่ใช้ในการทำการบ้านหรือว่าการเรียน They think about the purpose before they design and build the building. เขาจะต้องคิดถึงจุดประสงค์การใช้งานของตึกก่อนที่จะมีการออกแบบโครงสร้างของตึก And the same is true for all of us. แล้วก็เป็นความจริงเหมือนกับพวกเราทุกคน Before we were born, God thought about our destiny. ก่อนที่เราจะเกิดพระเจ้าได้คิดถึงเรื่องของจุดประสงค์ของเราแล้ว And He designed us perfectly for that. แล้วพระองค์ก็ออกแบบอย่างให้เป็นอย่างสมบูรณ์แบบตามจุดประสงค์ที่พระองค์มีให้กับเรา Remember the verse we talked about earlier? จำได้ไหมคะข้อที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ Before I shaped you in the womb, I knew all about you. Before you saw the light of day, I had holy plans for you. ก็อยู่ในเยเรมีนะคะที่เราดูข้อแรกเลยบทที่1ข้อ5ที่บอก
กับปั้นเจ้าในครรภ์มารดาก่อนเจ้าจะคลอดออกมาเราได้แยกเจ้าไว้แล้ว You are not random. You are not a mistake. เราไม่ใช่สิ่งที่เป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นความเข้าใจผิด You're not an accident. เราไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างอุบัติเหตุ But you were intentionally created with a plan of God inside of you. แต่เราเกิดมาจากความตั้งใจของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ออกแบบเรามาแล้ว Now, one of the biggest questions people have today is, what am I here for? แต่คำถามที่เป็นคำถามที่ใหญ่ที่สุดสำหรับผู้คนที่มีในวันนี้ก็คือเรามาที่นี่เพื่ออะไร What is the purpose of my life? จุดประสงค์ของชีวิตเราคืออะไร It's like we have this cloudy window. We all want to see through it and see, what's my purpose? Why am I here? ก็เห็นท้องฟ้าที่อยู่ในภาพนี้ก็เราก็คือจุดประสงค์เราคืออะไรแล้วเรามาที่นี่ทำไม One of our greatest fears is living a life without purpose. หืม One of our greatest fears is living a life without purpose. ก็คือความกลัวที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตก็คือการที่มีชีวิตโดยที่ไม่มีจุดประสงค์ God tells หมาย us, I have plans for you. แต่พระเจ้าบอกว่าพระองค์มีแผนงานให้กับเรา They're good plans. แล้วก็สิ่งเหล่านั้นเป็นแผนงานที่ดี I want to give you hope and a future. เพราะว่าแผนงานของพระองค์นั้นจะเต็มไปด้วยความหวังแล้วก็มีอนาคต And God wants to help us to see the purpose He has for us. แล้วก็พระเจ้าอยากที่จะช่วยให้เรานั้นได้เห็นถึงจุดประสงค์ที่พระองค์มีให้กับเรา And in many ways, He has revealed His purpose in the way He has designed us. แล้วก็หลายๆวิถีทางด้วยกันพระองค์ก็จะแสดงให้เห็นถึงจุดประสงค์ของพระองค์นั้นที่พระองค์ได้ออกแบบมาแล้วให้กับเรา We talked already about how our calling is not something we have to come up with by ourselves. ก็คือตัวอย่างเช่นการพูดที่เราพูดถึงเรื่องของการทรงเรียกของเราก็คือไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างมันมาหรือว่าทำมาเองจากตัวเรา But we already have our destiny. แต่ว่าเราได้มีจุดประสงค์ของเราไว้อยู่แล้ว We already have a calling from God. เราได้มีการทรงเรียกมาแล้วจากพระเจ้า And everything we need to fulfill that is already innately inside of us. แล้วก็สิ่งที่จะเติมเต็มส่วนเหล่านั้นก็คือมันได้อยู่ในตัวเราอยู่แล้ว So this week is going to give us a chance to explore some of these things. แล้วก็สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะให้โอกาสพวกเรานั้นได้เข้าไปค้นพบในสิ่งเหล่านี้บางสิ่งบางอย่างในเรื่องนี้ And to give value to some of the ingredients that God has placed inside of us. เพื่อที่จะได้ค้นพบถึงคุณค่าหรือว่าอุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆนะคะที่พระเจ้าได้เสริมสร้างไว้ในตัวเรา So as we go through the book this week, there's different sections we'll look at. ก็ในสัปดาห์นี้นะคะที่เราจะไปผ่านไปในสมุดนี้ด้วยกันก็จะมีส่วนต่าง And for the English, they spell out the word design. ๆ For English, it spells out the word design. ก็คือสำหรับภาษาอังกฤษนะคะโดยคำว่าดีไซน์หรือการออกแบบเนี่ย So you see the first section we're going to look at is dreams. ก็คือส่วนแรกที่เราจะไปดูด้วยกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับความฝัน What are our dreams, our desires, things that we are passionate about? ว่าความฝันเราคืออะไรการออกแบบของเรานั้นมันคืออะไรสิ่งที่เรามีภาระใจอย่างมากคืออะไร Then E, we're going to look at our experiences. แล้วก็อีกอันหนึงคือเราก็จะหลังจากนั้นเราก็จะไปดูในเรื่องของประสบการณ์ของเรา Both good experiences and bad experiences. คือประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประสบการณ์ที่ดีหรือประสบการณ์ที่ไม่ดี Because together they help shape us and make us who we เพ are. ราะว่าสองสิ่งนี้ด้วยกันนั้นมันจะช่วยเหมือนกับว่าตกแต่งทำให้เรานั้นเป็นคนที่เราเป็น We're going to look at our soul print or our personality. แล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็จะไปดูในเรื่องของบุคลิกหรือบุคลิกของเรา There's unique things about us. ความเป็นเอกลักษณ์ของเรา Then we're going to spend some more time looking at identity. ก็คือแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้เวลาในเรื่องของความเป็นตัวตนของเรา Because knowing who we really are gives us authority to live out our calling. เพราะว่าการที่เราได้รู้จักความเป็นตัวตนของเราใช่ไหมมันจะช่วยให้เรานั้นได้มีชีวิตอยู่ในเรื่องของการทรงเรียกได้เป็นอย่างดี Then we'll look at gifts. แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปดูในเรื่องของประธาน Our gifts are things that are going to help us to accomplish our calling. ก็คือของประธานที่จะช่วยให้เรานั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของการทรงเรียกของเรา And last, look at network. แล้วก็คำสุดท้ายช่วงสุดท้ายก็คือเราจะไปดูในเรื่องของเครือข่าย Looking at how the people that we network with or work with can help us to accomplish more than we ever could do on our own. คนที่เราเป็นเครือข่ายหรือว่าติดต่อด้วยนั้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะช่วยให้เรานั้นประสบความสำเร็จใน last one That help us accomplish more than we could do on our own. ก็คือมันจะช่วยให้เรานั้นประสบความสำเร็จมากกว่าการที่เราจะทำเพียงลำพัง So all these
things are like pieces of puzzle that we're going to put together this week. ก็คือสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะเป็นตัวเหมือนตัวต่อจิ๊กซอว์นะคะที่เราเอามาต่อเข้าด้วยกันในสัปดาห์นี้ And we pray that through that the picture of your calling will become more clear. ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยภาพของการทรงเรียกของเรานั้นมันก็จะชัดเจนมากขึ้น The thing I want to encourage us with is that we don't have to be scared of our destiny or our calling. ก็คืออยากจะหนุนใจว่าอย่ากลัวต่อจุดประสงค์ของเราหรือว่าการทรงเรียกของเราอย่ากลัว Sometimes we can feel like I need to be someone different or become someone different to fulfill God's call in my life. บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเราจะต้องกลายมาเป็นใครสักคนหรือจะต้องเป็นอะไรสักอย่างเพื่อที่จะให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการทรงเรียกของพระเจ้า But we want to help you see this week that He has already designed you perfectly to match your calling. แต่ว่าในสัปดาห์นี้เราจะเห็นว่าพระเจ้าได้ออกแบบเรามาอย่างเพอร์เฟกต์หรือว่าอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อให้มันเข้าไปผสมผสานกับการทรงเรียกของเราเป็นอย่างดี You don't need to become someone else to fulfill God's plan for your life. เราไม่จำเป็นต้องการมาเป็นคนอื่นหรือพยายามเป็นผู้อื่นที่จะเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มในการทรงเรียกของพระเจ้าที่มีให้กับเรา All you do is live as the person God made you to be, and you'll match perfectly. แต่ว่าต้องมีชีวิตอยู่เป็นบุคคลที่พระเจ้าได้สร้างเรามาแล้วออกแบบเรามาแล้วแล้วก็นั่นคือสิ่งที่ดีแล้วสมบูรณ์แล้วในเรื่องของการทรงเรียกของเราด้วย And through it all, we need to remember that God has a big dream for the world. แต่ทั้งหมดมานี้ก็คือสรุปโดยรวมแล้วพระเจ้ามีแผนงานที่ดีที่สุดสำหรับโลกใบนี้ God has this huge dream that everyone's going to come to know Him. ก็คือพระเจ้ามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ว่าทุกคนนั้นจะเข้ามารู้จักกับพระองค์ That every nation, every area of our society will reflect who He is. แล้วก็ทุกๆประเทศหรือว่าทุกๆสังคมในโลกนี้ก็จะเหมือนกับเป็นตัวสะท้อนว่าพระองค์นั้นเป็นใคร And God has planned that to happen through us. แล้วก็สิ่งนั้นก็คือจะเกิดขึ้นได้ก็ผ่านทางเราด้วย We are His plan to bring the world to know Him. ก็คือเราเป็นส่วนหนึ่งในแผนงานของพระองค์ที่จะนำให้โลกขอโทษค่ะที่จะนำให้โลกนี้เข้ามารู้จักกับพระองค์ And we are made to be something much bigger than just ourselves. We are made to be part of something much bigger. เราได้ถูกสร้างมาเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นที่ยิ่งใหญ่มากกว่าตัวเราใหญ่กว่าตัวเรานั้นด้วยซ้ำ In the back of your book, there's a map of the world. ก็ในด้านหลังของสมุดของเรานะคะก็เป็นแผนที่โลก You are a part of God's plan for the world. เราเป็นส่วนหนึ่งในแผนงานของพระเจ้าที่พระองค์นั้นมีให้กับโลก No matter what your part is part of something much bigger. ไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนใดก็แล้วแต่หรือเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่เรานั้นเป็นส่วนหนึ่งในภาพที่ยิ่งใหญ่แผนงานที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกนี้ So keep that in mind as you're thinking and praying about your calling and your purpose. แล้วก็ให้เราคิดเขาเรียกอะไรตัวในใจ คิดไว้ในใจนะคะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในแต่เมื่อเราคิดถึงในเรื่องของการทรงเรียกหรือจุดประสงค์ของเรา It's not simply about God, what is your plan for my life? It's not simply asking God, what is your plan for my life? มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะคะการที่จะถามพระเจ้าว่าแผนงานของพระเจ้าในชีวิตของเรานั้นเป็นยังไงคืออะไร But it's God, what do you have for me to do in your plan for the whole world? แต่ให้ถามว่าพระเจ้าแผนงานของพระองค์ที่มีให้กับเรานั้นที่จะlast sentence What is your plan for my part in His plan for the whole world? แล้วก็แผนงานของพระองค์ที่มีให้กับเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งนั้นคืออะไรที่พระองค์นั้นจะเป็นที่เกี่ยวกับแผนที่พระองค์นั้นมีให้กับโลกนี้ Because you are a part of this. เพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ Even be asking God, is there a country that you want me to focus on? หรือแม้กระทั่งต้องถามพระเจ้าว่ามีประเทศไหนไหมที่พระเจ้าอยากให้เรานั้นโฟกัสลงไปหรือว่า Maybe God's not calling you to your country. บางทีพระเจ้าอาจจะไม่ได้เรียกเรามาเพื่อประเทศนี้ก็ได้ Or maybe God's calling you to help partner with helping another country. หรือว่าพระเจ้าอาจจะเรียกเราให้เป็นพาร์ทเนอร์เป็นผู้ช่วยหรือว่าทำงานกับอีกประเทศหนึ่งก็ได้ Keep yourself open เปิดเราให้เปิดใจเราให้กว้าง to what God wants to say to you. กับสิ่งที่พระเจ้าอยากที่จะบอกเรา Amen. Now, in each section as you go through your book, in each section, ก็ในส่วนต่างๆเวลาที่ในสมุดเล่มนี้ you see there's a part that's called the detour. ก็เราจะเห็นในส่วนที่บอกว่า Detour. Yeah. หน้านี้
การออกนอกเส้นทาง These are the things the enemy will try and use to get you off track. This is the green detour. That's okay. ก็มาดูในหน้านี้นะคะการออกนอกเส้นทาง These are things that the enemy will try and use to hinder you from moving forward in your calling. ก็คือสิ่งเราจะมาดูถึงในสิ่งที่ศัตรูของเราหรือซาตานพยายามที่จะให้เรานั้นไม่ได้อยู่ในเส้นทางของการทรงเรียก So you need to be honest with yourself and pay attention to what these things เพราะฉะ are. นั้นเราควรจะซื่อตรงกับตัวเราแล้วก็ Pay attention to what these things are. แล้วก็ให้ความตั้งใจกับสิ่งเหล่านี้คือว่ามันคืออะไรที่จะทำให้เรานั้นออกนอกเส้นทาง What's a detour for you could be completely different to what it is for the person next to you. ก็สิ่งที่ทำให้เรานั้นออกนอกเส้นทางอาจจะเป็นเรื่องที่แตกต่างกันออกไปเลยจากคนที่นั่งอยู่ข้างๆของเรา But in general, แต่โดยทั่วไปแล้ว the enemy will try and keep us doubting our origin. ก็ Satan will try and make us doubt our origin, doubt where we came from. ก็คือซาตานหรือว่าศัตรูของเราก็จะทำให้เรานั้นมีความไม่เชื่อในต้นกำเนิดของเรา Some people think that life is just random with no created or relevant purpose.